สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tiny Thai Travel ค่ะเช้านี้นะคะมิล่าและพ่อสามีนะคะนัดกันไปซื้อต้นไม้ค่ะที่ร้านใกล้บ้านบรรยากาศวันนี้นะคะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะเพราะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะช่วงปลายฤดูหนาวนะคะหรือต้นฤดูใบไม้ผลินะคะประมาณเดือนมกราถึงเดือนมีนานะคะเป็นช่วงที่ผลไม้หลายชนิดยังอยู่ในช่วงฟักตัวค่ะต้นไม้นะคะยังจะไม่มีใบนะคะเห็นเป็นกิ่งแห้งๆแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าต้นไม้ตายแล้วนะคะแต่จริงๆนะคะยังมีชีวิตอยู่ค่ะพอเริ่มอุ่นขึ้นนะคะในฤดูใบไม้ผลินะคะรากก็จะเริ่มเดินค่ะใบใหม่ก็จะแตกออกมาตามปกติค่ะและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่คนชอบซื้อในช่วงนี้นะคะเพราะว่าราคาถูกค่ะต้นแบบรากเปื่อยแบบนี้นะคะจะตกอยู่ต้นละประมาณ 3-7 ยูโรค่ะขึ้นอยู่กับขนาดนะคะใหญ่เล็กกลางถ้าซื้อในช่วงหน้าร้อนนะคะที่เป็นแบบต้นพร้อมใบและกระถางนะคะราคาจะขึ้นไปถึง16หรือ17ยูโรเลยค่ะต่อต้นหลังจากที่เราซื้อต้นไม้และดินเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันค่ะจะสังเกตได้นะคะหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะบ้านของเรานะคะอยู่บริเวณแอ่งของภูเขาค่ะพอฝนตกหนักหรือตกต่อเนื่องแบบนี้นะคะน้ำในภูเขาก็จะไหลลงมารวมตัวกันด้านล่างค่ะThis is sour cherry. This is I don't know how it's called. chestnut Chestnut, yeah. yes Remember and chestnut. Wait, the last one. What is Santa Rosa? Damaskino. It's plum. plum plum okay Yeah, plum tree. This I wanted. Was my you want really Yes. I carry everywhere แม่สามีเซลนะคะเธอหิ้วดอกไม้ไปทุกที่เลยนะไม่วางสักทีนะคะสักพักค่ะฝนก็เริ่มซาและแดดก็เริ่มออกค่ะนี่นะคะเราก็มีพันธุ์ผักเยอะแยะเลยนะคะมีทั้งแครอทนะคะนี่น่าจะปลูกบ้างแหละเดี๋ยวเราปลูกอันนี้บ้างนะคะแล้วก็ผักบุ้งนะคะถั่วงอกนะคะแล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้แล้วมีมะเขือยาวนี่มิล่าจะปลูกนะคะเพราะว่าพ่อสามีบอกว่ามะเขือเหมือนกันนะคะแต่มิล่าว่ามะเขือในยุโรปนะคะเปลือกเขาจะมีความหนากว่าของไทยนะคะมิล่าก็จะปลูกนะคะแล้วก็มีบวบเหลี่ยมนะคะผัดใส่ไข่อร่อยอันนี้ไข่เรามีแล้วไก่เรามีแล้วนะคะแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะปีนี้จะปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะคะมะเขือแบบนี้นะคะที่ประเทศกรีซไม่มีนะคะแล้วก็ฟักทองนะคะเราจะปลูกไว้แกะสลักนะคะปลูกแกะสลักแล้วก็ทำบัวชีฟักทองนะคะอร่อยแล้วก็มีซูกินี่ด้วยค่ะจะเป็นซูกินี่สีเหลืองนะคะก็จะลองปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะคะแล้วก็มีพริกด้วยค่ะพริกแล้วก็มีอันนี้พ่อสามีได้มาจากเวียดนามนะคะเราก็จะปลูกผักบ้านเรานะคะก็จะมีสวนไทยสวนยุโรปนะคะแม่สามีเขาก็จะปลูกพวกสลัดผักอะไรอย่างนี้นะคะก็จะปะปนกันไปนะคะส่วนของเราก็จะดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะคะเมื่อกี้ฝนตกนะคะตอนนี้แดดออกอีกแล้วค่ะสภาพอากาศที่นี่นะคะเชื่อใจไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นป่วยเล้งนะคะมิล่าชอบกินป่วยเล้งมากอร่อยเดี๋ยวก็จะปลูกอย่างละเล็กละน้อยค่ะไปกันค่ะปลูกกันพอ
อปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับเข้าบ้านมาหมักเนื้อค่ะ เตรียมไว้สำหรับย่างเนื้อกันคืนนี้ค่ะ แม่สามีบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันซิกโนเปมติของประเทศกรีซนะคะ เป็นวันที่คนกรีซจะปิ้งย่างเนื้อกันค่ะ ก่อนเข้าสู่ช่วงถือศีลอดใหญ่ตามธรรมเนียมค่ะ วันนี้นะคะหลายบ้านก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของย่างเนื้อเลยค่ะ เย็นวันนี้นะคะพี่ชายสามีนะคะจะมาทานข้าวด้วยค่ะสำหรับมิล่าแล้วนะคะ วันแบบนี้นะคะมีความหมายมากเลยค่ะ เพราะเป็นวันครอบครัวที่ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งค่ะ อบอุ่นเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tiny Thai Travel ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันซิกโนเปมตีค่ะ เป็นวันสำคัญของประเทศกรีซซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ในสัปดาห์ที่ 2 ก่อนจะเริ่มถือศีลอดของคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะคะซิกโนเปมตีนะคะก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็จะประมาณวันพฤหัสแห่งกลิ่นย่างเนื้อนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะมารวมตัวกันนะคะเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็ย่างเนื้อทานกันนะคะเป็นวันที่เต็มไปด้วยควันของการปิ้งย่างนะคะและบรรยากาศความอบอุ่นในครอบครัวค่ะครอบครัวของเราก็เหมือนกันนะคะที่ประเทศกรีซก็จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะวันนี้และเราก็จะย่างเนื้อทานกันนะคะตามขนบธรรมเนียมของประเพณีกรีซค่ะและในโอกาสแบบนี้นะคะมิล่าก็ขออนุญาตนะคะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะมิล่าค่ะมิล่าอายุ31ค่ะเกิดและโตที่จังหวัดพะเยาค่ะโตมากับปู่กับย่านะคะตอนนี้นะคะท่านทั้งสองก็เสียแล้วค่ะพอแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้กรีซนะคะมิล่าก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านค่ะเพราะทุกคนที่นี่นะคะให้การต้อนรับและดูแลมิล่าเป็นอย่างดีค่ะมิล่านะคะรู้สึกอบอุ่นนะคะและรู้สึกไม่โดดเดี่ยวเลยค่ะฮัลโหลค่ะ Hello, Sarika. Can you introduce yourself Yes, I'm Orestes. I'm 33 years old and I'm with Mira here for a little bit over 3 years now. So I'm originally Greek, half German. Now we're living in Greece with Mira and we met about 3.5 years ago in Thailand. Okay, how do you feel when you have Thai wife like me It's the best, I have to say. Yes if not the best I will go It is the best, always the best. Thank you ค่ะ Factua tu inagraf. ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ I think we have to go upstairs though because they're waiting for us. โอเคเดี๋ยวเราจะไปจอยข้างบนกันค่ะไปกันเลยค่ะ โอ้ like a magic It's okay. ฮัลโหลค่ะ Hello, Ka. Πώς σε λένε Με λένε Τρίφωνα. Τρίφωνα Εσένα, Μοίρα αυτήν. Πία Και αυτόν. Hello, Ka. Orestης. Είστε Lolesti. ส่วนเนื้อของพ่อสามีนะคะหมักแบบเรียบง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใส่เกลือพริกไทยออริกาโน่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ แค่นี้จริงๆเลยค่ะ แต่รสชาติออกมาหอมอร่อยมากค่ะ เป็นสไตล์กรีกแท้ๆเลยค่ะมิราก็รับอาสาออกไปย่างเนื้อนะคะ ข้างนอกบ้านนะคะ สูดอากาศเย็นๆนะคะ ฝนตกไปด้วยนะคะ ย่างเนื้อไปด้วยค่ะ ส่วนข้างในบ้านนะคะ เราก็มีเตาผิงค่ะพ่อสามีก็แบ่งเนื้ออีกส่วนนะคะ ไปย่างข้างในค่ะ Ένα μαγούλι. Pork โอ้ from the village. It's hot fisa. Kan? โอ้ Push. It's nice, huh? Oh, it's พอเนื้อเริ่มสุกนะคะ แม่สามีก็รับหน้าที่เป็นเชฟประจำบ้านเลยค่ะ คอยหั่นเนื้อเสิร์ฟนะคะ ย่างไปกินไปค่ะบรรยากาศสนุกมากเลยค่ะ Αυτή πρέπει να βάλει και λίγη κρίση. Καλή συγνοπέμπτη, Μοίρα. Όχι, είναι μια συνταγή και ήθελα να το ετοιμάσω, αλλά δεν. Άλλη φορά, αλλιώς. Καλή συγνοπέμπτη, άιντε. Γεια μας.
Haydi, selam. Que tu provas. วันนี้นะคะ Tiny Thai Travel นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและมาใช้เวลาร่วมกันในวันนี้นะคะ และเนื่องจากคลิปนี้นะคะจะลงวันวาเลนไทน์นะคะมิล่าก็ขอให้ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและช่วงเวลาดีๆ กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ